คุณเข้มคุณเป็นคนมีสเปคยังไงคะผมลองทุกสเปคมาหมดแล้วนั่นไงนั่น จริง ไง ปะเนี่ย ใช่มันลองจนแบบสเปคแบบนี้ก็ชอบสเปคแบบนี้ก็ชอบแบบนี้ก็ชอบ ชอบหมดเลย ลุคไหนของอีกฝ่ายที่เราเห็นแล้วรู้สึกน่ารักดี อยากให้แต่งอีกเขินวะเขินแกจะแต่งยังไงก็ได้แต่ต้องแต่งงานกับเราก่อน บอกนิสัยของอีกฝ่ายที่ตรงกับสเปคเราความชิลๆของเขาและเรารู้สึกว่าเราอยู่ด้วยแล้วสบายใจ ถือว่าตรงสเปคไหมตรงสเปคไหม ก็มีส่วนที่ตรงถ้าวันหนึ่งฉันบอกเธอว่าเธอจีบฉันหน่อยสิอย่างเงี้ย อืม เธอจะช็อกไหม ไม่ช็อก หรอ ก็จีบได้ มุกดาพร้อมที่จะขึ้นมาเขย่าเคมีกับใครบางคนหรือยัง คือต้องยอมรับว่าจริง ๆ มุกดากับเข้มเนี่ยเป็นแบบรู้จักกันมานาน นานแล้ว เขาน่าจะสนิทกันอยู่แล้ว อืม แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยจะทำให้สนิทขึ้นกว่าเดิมกี่ปีแล้วคะมุกดา จนตอนนี้น่าจะ6 ปี 6 ปี แล้วมั้งคะแต่ว่าวันที่เราได้ทำงานจริง ๆ ที่เจอกันบ่อยๆประมาณ2 ปี แล้วนอกจากการที่เจอกันที่ทำงานเนี่ยเราเจอกันข้างนอกบ้างไหม ก็หลังจากเริ่มทำงานเริ่มสนิทกันปุ๊บข้างนอกก็คือเจอการกินข้าวกับกุ๊บพี่หนิงกุ๊บพี่ผู้กำกับ ก็คือเจอกันเรื่อย เรื่อยๆอยู่แล้ว ใช่ โอเค แต่จริงๆ พวกเราเนี่ยก็เจอมุกดาบ้าง อีเวนต์ต่าง มุกดาก็เป็นคน เราเคยเจอกัน ซ่าๆนะสำหรับก้อยนะ ๆเอาเหรอเป็นคนซ่าๆเหรอ จริงๆ หนูไม่ใช่คนซ่านะ หนูเป็นคนเงียบ หนูเป็นค อ๋อน เป็นคนเงียบเลย เป็นอินโทรเวิร์ดไหมจริงๆแล้ อิ วน โทรเวิร์ดมาก มากๆเลย ๆ ใช่ ถ้าเจอมุกดาตามงานปาร์ตี้ต้องเข้าหายังไง ถึงจะแบบโอเพน ตามงาน คือเข้ามาคุยได้ปกติเลยนะ แต่แค่หนูเป็นคนคุยกลับไม่ เค เก่ ย ง เข้าใจ ใช่ ฉันก็เป็น คิดคำพูดไม่ค่อยออกสมมติถ้าสมมติพี่พูดกัน3 คนเนี้ยหนูจะแทรกไม่ถูกแหละ แล้วก็คุณเข้มอ่ะใครเป็นอินโทรเวิร์ดกว่ากัน ใครพู เอ ด อ เย แต่ อะ ตะ กัน กี้ก็ดูอินโทรเวิร์ด จริงๆ เป็นอินโทรเวิร์ด ทั้งคู่ใช่ปะ แต่ว่าเข้มเขาเป็นคนสนุก หรอ อ อยู่ แล้วมันเลยง่ายกว่าหนูคือหนูเนี่ยเป็นอินโทรเวิร์ดที่ไม่ได้สนุกด้วย คือเรื่องอยากรู้ว่าเธอมีสเปคไหม จริงๆ นี่เป็นรายการความรักนะคะ ใช่ จริง ๆ มีนะคะ สเปคมันเป็นยังไง เมื่อก่อนเลยอะเป็นคนชอบคนขาว อ่า สูงแล้วก็อะไรแค่เนี้ยมันแค่นี้แหละ อันนั้นเมื่อก่อน ต้อง ขาว ต้อง สูง ต้องตีไหมหรือเป็นขาวแบบขาวฝรั่งหรือเป็นขาวคม หรือแบบไหนก็ได้ ทาง ชอบคนหุ่นดี แต่ว่าไม่ อ่า ได้ ชอบคนหุ่นดี แต่ว่าไม่จำเป็นต้องแบบ ไทย มี จีนอะไรไม่ติด ไม่ติดได้หมด แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่นิสัย แล้วคือชอบคนอายุแบบมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากันปกติ จริงๆอะชอบคนอายุมากกว่า แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่คุย เพราะว่าสุดท้ายแล้วอะมันอยู่ที่การคุย ถ้ามันคลิกถ้ามันแบบว่าเข้ากันมันก็เข้ากัน ใช่ ซึ่งเอางี้ก่อนเข้มจะขึ้นมาดิมถามว่า แล้วเรารู้สึกว่าเรากับเขาอะจริงๆมีเคมีกันอยู่แล้วปะ การที่ คิด แบบ ว่า ว่า มี ชาว ไหม เน็ตจิ้นเราสองคนเยอะมาก คิดว่าเขาจิ้น เออ เราสองคนในลักษณะไหน ตอนแรกเขาจิ้นในลักษณะก็อยากให้เป็นคู่จริง เพราะเราได้คู่กัน ใช่ เพราะว่าด้วยเคมีด้วยบทด้วยต่างๆอะมันส่งไปในทิศทางที่ทำให้คนรักเราในเวนั้น เข้า แล้ว ใจ ก็คาดหวังกับเราในเวนั้น แล้วมันเป็นยังไง คิดว่ามันเป็นไปได้ไหม ถ้าย้อนไปในตอนอดีตอ่ะคือเข้มเขาก็เป็นคนที่น่ารักเขาก็มีมุมที่เป็นมุมน่ารักของเขาคือทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะจะมีโอกาสหรือไม่มีโอกาสเนี่ยมัน เป็นเรื่องของอนาคต มันเป็นเรื่องของอนาคตไม่รู้จริง ไปเปิด แต่ ปล่อยให้ธรรมชาติมันสร้างสรรค์นำพาไป อย่างเช่นวันนี้เป็น อย่า ต้ เช็ น ดถูก วันนี้มันต้องรอก่อนที่เข้มจะขึ้นมาขอถามมุกดานิดเดียวแต่เกี้มันสเปคภายนอกมุกดามีลักษณะนิสัยที่แบบเฮ้ยแบบนี้คือชอบไหม หนูชอบคนเป็นผู้นำแต่อยู่ด้วยแล้วมันไม่เครียด ไม่นำเกิน ก็คือยังมีความสนุกสนานอยู่ ใช่ แต่ว่าแค่กับเราก็ได้ ไม่ต้องโชว์ให้คนอื่นเห็น ไม่ต้องสนุกกับทุกคนนะคะเข้าใจไหม ขี้หึงปะเนี่ย ที่หึงปะเนี่ย คือไม่ค่อยค่ะ แต่ว่าคือเรามีกลิ่นอยู่แล้วอะถ้า มันเซ็นได้ จำเป็นจะต้องถูกใช่ ถ้าเราเซ็นได้ว่าชะนีคนนั้น ใช่ คิดอะไรไม่ซื่อกับคนของเรา เราเป็นคนจัดการยังไง เราจัดการไหม ก็พูดตรงๆไปเลย พูดกับคนของเรา ใช่ว่า ว่าไม่ไว้ใจเหรอ ก็ใช่ พูดเลย เป็นรู้จักกันยังไงหรอสนิทกันตั้งแต่เมื่อไหร่อะไรเงี้ยคือปกติหนูจะไม่ใช่คนที่ถามแบบอะไรพวกนี้เลยอะเป็นคนศูนย์ไม่ถาม เพราะฉะนั้น แต่ ถ้า ถ้าเมื่อไหร่ที่ มี ตังหงิดอะมีมันแวบขึ้นมาในหัว จะไร้สาระยังไงก็จะถาม
แล้วปกติเซ็นเราถูกไหม ถูกเสมอ นี่แหละ เพราะว่าแบบ ระวังตัว เพราะว่ามันชัด เออ มาเราเพิ่งรู้จักมุกดาเดี๋ยวมารู้จักเข้มกันต่อไป let's go คุณเข้ม ยินดีต้อนรับสู่ My Am Love นะคะ มุกดาเขาบอกว่าคุณเป็นคน introvert ที่ตลกจริงไหม มั้ง ไม่รู้ก็น่าจะตลกเลยครับ คือคุณอ่ะเป็นคนอินโทรเวิร์ตทั้งคู่ แต่ว่า ครับ เขาบอกว่าคุณมีความสนุกสนานอยู่ในชีวิต เฉพาะหมายถึงว่าถ้าอยู่กับเพื่อนที่สนิทก็สนุก แต่ตะกี้ที่เราถาม โอเค สเปคมุกดาไปแล้วคุณเข้มคุณเป็นคนมีสเปคยังไงคะ ผมลองทุกสเปคมาหมดแล้ว นั่น เฮ้ ไง ย นั่น จริง ไง ปะเนี่ย ใช่ แล้ว ลอง เรา ทุก ชอบแบบไหนที่สุด ชอบทั้งคันเลย มันเลยแบบตอนนี้ไม่มี ไม่มีสเปคเลยคือ แต่ว่า โตมา ไม่ คือ ลอง ลอง เรา หม ลอ ด ง แล้ว ลองใช่มันลองจนแบบเห็นหมดแล้วว่าสเปคแบบนี้ก็ ไม่ ชอบสเปคแบบนี้ก็ชอบแบบนี้ก็ชอบ ชอบ ชอบหมดเลย ชอบหมด ชอบเลย ชอบหมดชอบหมด ไม่มีเต็ง ไม่ เลยหร มันไม่มีเต็งหนึ่งหรอว่าแบบ คุณลักษณะแบบนี้เราจะแบบเฮ้ยรู้สึกดีเป็นพิเศษ ไม่มีครับ แสดงว่าคุณเป็นคนชอบคนง่ายเหรอ ชอบคนง่าย แสดงว่าคุณใกล้ชิดกับใครคุณก็จะมาจะชอบคนนั้น ไม่เสมอไป ย้อนแย้งว่ามันฟังดูย้อนแย้งนะแต่ว่าก็ถ้ารู้สึกว่าชอบก็ชอบเลย อ่า ไม่ได้แบบต้องเรียนรู้อะไรเย แล้ว อะ แล้วคุณมีจุดร่วมไหม ไม่รู้จุดร่วมคืออะไรอะ นิสัยอย่างเช่นสมมติว่าเป็นคนที่แบบค่อนข้าง สดใส สดใสเหมือนกันคนที่เราชอบหลายๆคนอย่าง หรื เงี้ อย เป็นคนที่เราจะ หรือว่า คุยด้วยแล้วสบายใจอะไรกั เออ ไม่มี ไม่มีเนาะ ไม่มีจุดร่ ก็ วมเลย คือไม่มีจุดร่วม หลากหลาย แล้วแต่ หลากหลายหลากหลาย ชอบ ชอบก็ชอบ แล้วเมื่อกี้คือภายนอกคือเรารู้สึกว่าเราลองมาหมดแล้ว ครับ เราชอบเหมือนกันหมด ครับ แล้วนิสัยล่ะ ไม่มี ไม่มีในที่นี้คือรู้สึกว่ามันไม่ได้มีอะไรที่ดึงดูดใจเราเป็นพิเศษหรอ ถ้าผมมีแฟนอ่ะผมจะพูดน้อยแต่ชอบอยู่ด้วยชอบแบบสัมผัสชอบแบบ สกินชิป ขอแค่อยู่ด้วยอะไรเงี้ย อ๋อ แบบให้อยู่ในสายตาตลอดอะไรเงี้ย ติดแฟนไหม บบ ติดแฟนไหม ถ้ามีก็ค่อนข้างที่จะชอบให้อยู่ด้วย อ่า แบบ โอเค ชอบตื่นมาแล้วเจอใครสักคนอ่ะ แสดงว่าติดแฟนเหมือนกัน คุณมุกดาติดแฟนไหมถ้าสมมติว่ามีแฟนอะ ก็ติดนะคะอะไรเงี้ยไม่เน้นคุยเน้นเจอ เน้นเจอเน้นอยู่ด้วยกัน ใช่ ก่อนจะออกรถความทรงจำครั้งแรกย้อนไปหน่อยครั้งแรกที่เห็นมุกดาแล้วครั้งแรกที่มุกดาเห็นเข้ม first impression นึกว่าคนคนเนี้ย 6 ปีที่แล้ว เป็นแบบไหน ไม่คิดเลยแล้วไม่คุยกัน2 ปีอะถ่ายละครด้วยกันไม่คุยกันเลย เฮ้ย ผมก็ เห็นไห ไม่ใช่คน ใช่ ชอบคุยผมแบบ หมายถึงว่าก็คือ เริ่มต้นในการ ทำงาน คุยไม่เป็นอ่ะ คือหนูอะชัดเจนว่าหนูมาทำงาน เรามีหน้าที่ที่แบบ เรามาทำงานเนาะเรามาเล่นละคร เว เนาะ ลาเราเข้าฉากปุ๊บอะเรารักเขาคือเรารักเขา เออ เราจบ แล้วเรามีคิดไหมว่าเอ้ยคนนี้ดูจะนิสัยอย่างนี้แล้วพอรู้จักจริงนิสัยอีกแบบ หรือไม่คิดอะไรกันเลย ไม่คิดเลย ไม่เลย คือแบงค์ เฮ้ยเอาจริงนะ ฉันอยากรู้เรื่องนี้ดีกว่า เออ พวกเธอไม่คุยกันทำงานอย่างเดียว มาตลอดจนกระทั่ง เออ เมื่อ จนกระทั่งดีกว่า 2 ปีที่ผ่านมามันเริ่มสนิทกันมากขึ้น จุดนั้นมันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันเริ่มสนิทจากที่ไม่คุยทำไมมันคุย กินข้าวที่บ้านอะไรเงี้ยปาร์ตี้เรื่อย เราก็เลยไปกันทั้งคู่ ใช่ ๆไปแต่ก็ในงานบางทีก็ไม่คุยกัน ไปเรื่อยๆอะมันก็ค่อยๆแบบซึมซับเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ คือ ใช่ อยากรู้ว่าตั้งแต่เรื่องแรกคือคุณเล่นคู่กันเลยป่ะหรือยัง ไม่ อ๋อไม่ได้เล่นคู่กันคือเป็นแบบเรื่องเดียวกันเฉย ใช่ ๆซึ่งคุณรู้สึกว่าคุณสนิทกว่าเดย์แรกขึ้นมาเยอะไหมสมมติว่าตอนแรกประมาณ 0%ตอนนี้คุณสนิทกันประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ ก็ขึ้นมาบ้างหมายถึงว่าก็คุยได้แต่ว่าไม่ได้แบบคุยกันทุกวัน แต่ถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาในช่วงทำงานก็จะคุยว่าเอ้ยเราเป็นแบบนี้นะ แล้วคุณรู้สึกว่าคุณเคยปรึกษาปัญหากันไหม ปรึกษาครับ ปรึ ผ ก ม ษาเรื่องอะไร ผมเป็นคนขี้กลัวมาก อืม แล้วทีนี้เราพยายามที่จะทำตัวให้ดูแบบเข้มแข็ง โปร อะดูเป็นแบบดูเป็นโค้ดได้ อ่า เราก็ปรึกษาใช่ อ๋อปรึกษาเขา อ๋อเหรอ ก็ปรึกษาดีอยู่นะ ก็เอาจริง ๆ เข้มจะไม่ใช่คนที่กล้าทักมาก่อนหรือว่าหนูจะเป็นคนทักเขาก่อนมากกว่า เอาเหรอ ว่าแบบ เป็นอะไร หนูก็แบบก็จะแอบถามง่ายๆว่าโอเคปะเนี่ยช่วงนี้มีอะไรเครียดเปล่าอะไรอย่าง อ๋อ เงี้ย เหรอ เพราะว่ามีคนบอกว่ามูดาเขาจะสังเกตได้ว่าวันเนี้ยชีเข้มผิดปกติ คือดูมีอาการแปลกๆเขาจะจับได้เขาก็จะแบบเป็น แล้ว ค คุ น ณก็ ถา ถาม มแล้วก็เข้มก็จะเล่าให้ฟัง ก็ลองฟัง ใช่คือเหมือน เพราะโดยส่วนใหญ่เราจะเป็นคนที่ให้คำปรึกษากับคนได้อะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าเพื่อนมีปัญหาหรือว่าต้องการคำปรึกษาที่มันชัดเจนเข้าใจได้ง่าย ก็จะมาถามเรา แต่เราไม่เคยที่จะระบายมันออกในเรื่องของตัวเองอะไรเงี้ย แต่เราก็ แต่นอกจากมีคนมาถาม ก็สนิทนะ อืม ถ้ามันน่ะ ก็ถ้าแบบถ้าเรารู้สึกจริง ๆ เราก็เลือกที่จะถามอะ อืม ถ้าถึงเวลาจริง ๆอ่ะก็รู้สึกว่าถามดีกว่าถ้ามันรู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้วกูว่ามันไม่ใช่แล้วอะไรอย่างเงี้ย อ่ะฉันขอนี้ได้ไหมถ้าเป็นคำจำกัดความแบบสั้นๆ3 คำ
สำหรับมุกดาถ้านึกถึงเข้มนึกถึง3 คำเข้มนึกถึงมุกดา3 คำอยากรู้ว่าแต่ละคนแบบ คนละ ม สา อง ม อีกคนหนึ่งแบบไหน คำ definition ให้หน่อย ไอ้ค มัน นบ้า มันน้อยมาก ไอคนบ้า ไอคนบ้าเป็นไอคนบ้า เพราะอะไรวะ เอ้ยไอคนบ้าเหรอน่าสนใจ มันบ้า คือด้วยการที่เราทำงานทุกอย่างเราค่อนข้างรู้นิสัยเขาคือแค่เป็นคนน่ารัก แต่บางทีมันก็บ้ามันก็รั่วๆของ รัวๆเหรอรัวๆ จริงไหมจริงไหม ไอคนบ้า เข้มติด อ่า เมื่อไหร่ที่แบบ มีมุมของตัวเอง เมื่อไหร่ที่ติดเกาะมันก็จะ ติดเกาะ ค่อนข้างที่จะแบบ บ้า เข้าใจได้ยากอะไรเงี้ย จริงป่ะ ใช่ใช่ ตอนนี้ติดป่ะ ก็ไม่ติดคลายๆมันออกมาบ้าง เพราะมันต้องทำงาน อันนี้ออกมาแบบ ใช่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  เดี๋ยวเพิ่งกลับเข้าไปนะออกมาก่อนนะ เอาเราเข้มมองมุกยังไงเข้มมองมุกยังไง หมาน่ารัก เป็นหมาที่น่ารัก หมาน่ารัก ไม่หมาที่มุกดาเลี้ยงอะน่ารัก หมาเขาน่ารัก ใช่ใช่ใช่ เอางี้แล้วกันค่ะ เข้าสู่มิชชั่นแรกเลยดีกว่า เนื่องจากคุณดูเป็นทางที่จะกัดกันได้ แบบว่าสู้กันได้ แต่ว่า ดู ก็อาจจะซิงค์กันก็ได้ ผ เห ม มือน ผ กั ม น ไม่เคยสู้นะ ผมก็ ผมยอมผมสายยอม ใช่ คุณเคยทะเลาะกันไหมคุณเคยทะเลาะกันไหม ไม่เคย เพราะไม่มีเรื่อง นี่จะเป็นมันนี่อาจจะเป็นการทะเลาะครั้งแรกคือในรถ เขา นี้ เงียบกันมากเขาไม่ทะเลาะกั เรา น ช่วยกันตลอด ใช่ใช่ใช่ คือหนู ถ้าแบบ เนี่ยจะเป็นคนด้อยบางอย่างแล้วเขาอะก็จะช่วยในสิ่งที่หนูแบบไม่ถนัด ขาด อุ้ยก็น่ารักนะ เป็นแบบเสริมส่งกัน ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกคุณทำอยู่แล้วคือช่วยกัน อืม เราให้ทุกคุณลองทำในสิ่งที่ไม่เคยลอง คือ เออ ตีกันไปนะเกมแรก อะไรเอ่ยที่เหมือนกัน กติกาคือผู้เล่นจะได้คำมา2 คำทั้งคู่ต้องตอบให้ได้ว่า2 สิ่งนี้มีอะไรที่เหมือนกัน คนที่ตอบไม่ได้เนี่ยจะต้องโดนอีกฝ่ายทำโทษ เดี๋ยวฉันจะพูดคำไป2 คำนะ อันแรกนะ ตะเกียบกับรองเท้า นับ 1 2 3 เส้น ตะเกียบเป็นเส้นตรงไหนวะ ก็มันใช้คีบเส้นแล้วมัน ตะเกียบกับรองเท้าตะเกียบกับรองเท้า เกี่ยวกับรองเท้าเส้นไม่ใช่ ถุงห่อ รองเท้าเรียกว่าเป็นสรรพนาม อ๋อ ได้ เป็น ว่า คู่ เออ คู่เหมือนกัน อุ้ยอันนี้เขา จะ จำ ช ได้ อบ ก่ มา อก น นะ เพราะว่าคุณบุ๊กดาได้ตอบว่าเป็นเส้น ส่วนคุณแค่เป็นถุงห่อ คือ เอาตะเกียบมีถุงห่อไหมเหรอ รองเท้าก็มีถุงห่อหรือรองเท้าเป็นกล่องแคบยังไง ไม่รองเท้าสไตล์มันเป็นถุงห่อ แต่ไม่เป็นไรข้อแรกตอบไม่เหมือนกันว่ะข้อ 2 ข้อแรกไม่ได้ใช่ไหม ข้อแรกไม่ได้ ถูก ข้อ ต่อไปข้อสอง ข้อ 2 เราคิดนะข้อ ผมกับก๋วยเตี๋ยว 2 อ่ะ เป็นเส้นเหมือนกัน ตอบพร้อมกันนะ อัน เอา นี้ ไปเหรอ อันนี้ได้1-1เหรอ ให้ หนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง อ่า ต่อไป แว่นตากับถนน มีเลนส์เหมือนกัน ไอ้เข้มมันเริ่มแล้วไอ้เข้มมันเริ่มต้น เริ่มแล้ว ตีเขาไหมจะตีเขาไหม ตีได้ อ่ะตีดิ ไม่โกรธใช่ไหมมันอยู่ที่ความแรงใช่ไหม แล้วแต่ มันต้องตีหัวใช่ไหม เชียร์กันเองนะ ตรงไหนก็ได้ตีตรงไหนก็ได้ ตีไหล่ตีไหล่ อ่าโอเค เข้าใจดี ไปต่อ ต่อไป หญิงท้องกับส้ม กลม กลมก็ได้แล้วมีอีกไหม อ่ะกลมก็ได้อ่ะจะ หญิ ให้ ง กล ท้อ ม ง นะ กับส้ม กับส้มเป็นไร ส้ม อะไรดี มีลูกเหมือนกัน แต่ฉันให้กลมด้วยเพราะว่าเขาให้กลมได้ ให้ทั้งคู่ให้ทั้งคู่ เออ ต่อไปขนมปังกับเงิน ยังไงเฮ้ย เป็นแผ่นเหมือนกัน เป็น ไม่ เหลี่ยมเป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยม ไม่ใบให้สกุลเงินมีอะไรบ้าง ปอนด์ เอ้ยคนนี้เขาได้อยู่อ่ะทำโทษเขาทำโทษเขา เกมนี้ไม่ง่ายนะเว้ย เขาใจดีนะเนี่ยเขาตีเบามาก ต่อไปนาฬิกากับช่างเย็บผ้า ทำไมมีเวลาเหมือนกันอย่างเงี้ยเหรอ ไม่คิดดีๆ เขาจะเชื่อมกันด้วย ช่างเย็บผ้ากับนาฬิกา นาฬิกาที่ไม่ใช่ดิจิตอลมีอะไร มีเข็ม เออเก่งมากเข้มมันใช้ได้ คุณชอบมากดีเหมือนใบคำอ่ะ เราต้องช่วยเขาไงเพราะว่าจะได้นางเงือกกับสุนัข พอลองฟังนางเงือกกับสุนัขเป็นไร สัตว์ เมื่อกี้ด่าปะเนี่ยไม่ได้ด่าให้ ไม่ใช่สัตว์ นางเงือกกับหมาเหรอ ค่ะใช่สุนัข มีขนเหมือนกัน นางเงือกเคย อาจจะเป็นเกล็ดแล้วอาจจะเป็น คือมันมีอะไร อะไร ผิว มึงรู้เหรอ ผิวไหวเป็นปลา ไม่ใช่ เขามีอะไรเหมือนกัน เกล็ด แล้วหมามีเกล็ดไหมหมาไม่มีเกล็ดก็เอาใหม่เอาอัน หาง เฮ้ยรู้แล้วได้เข้มอาจจะรู้สึกว่ามันไร้สาระไปนิดนึง ไม่เป็นไร ได้อยู่สนุก เข้มกับมุกดามีอะไรที่เหมือนกัน เอางี้ข้อนี้ให้ตอบพร้อมกันเลยลองคิดมา1 คุณคิดว่าคุณ คำ สองคนมี แล้วเดี๋ยวจะนับ1 2 3ให้ตอบ 1 2 3 จริงใจ โห อีเข้ม เสียงสุดท้ายของแค่คือ ตัวมันเองยังเหนื่อยตัวเอง ไม่ อ่ะ
แต่ว่ามุกดาตอบจริงใจเราจริงใจเหมือนกันกับอีกคนนึงตอบมีหู แต่ฉันว่าที่เธอสนิทกันเพราะว่าเธอเป็นคนคล้ายๆกันนะ ใช่ คนตรงๆอ่ะ ใช่ เธอเป็นคนแบบไม่ได้มีอะไร ใช่ใช่ใช่ ในกอไผ่อ่ะ ไปกันที่มิชชั่นที่ 2 เลยค่ะ ช่วงคิวปิดสื่อรัก เราจะมีโหลคำถามสื่อรักให้ทั้งสองคนได้รู้จักกันมากขึ้น ผ่านคำถามที่คิวปิดเตรียมเอาไว้ให้ โดยคิวปิดจะมีหน้าจอบอกบท คอยช่วยบอกบทให้สองคนได้จีบกัน และทั้งสองคนต้องพูดตามบทตามคำบอกของคิวปิดเท่านั้น ถ้าไม่ทำจะมีบทลงโทษ มาเริ่มมิชชั่นที่ 2 นะคะ ครับ เดี๋ยวเชิญเปิดขวดโหลและถามคำถามคุยกันเลยถามคำถามออกมาได้เลยจ้ะ สลับกัน เปิดเลย จับคนละคำถามแต่ตอบทั้งคู่ ละครหนึ่งเรื่องที่เล่นด้วยกันแล้วชอบที่สุด เพราะอะไร ชอบก็ถ้าเรื่องที่เล่นด้วยกันที่ชอบมากที่สุดก็โซเวลีค่ะ ผมชอบทุกเรื่องนะ หมายถึงที่เล่นด้วยกันใช่ไหม เพราะว่าคาแรคเตอร์มันต่างกันหมดเลย ถ้าต้องเรียงลำดับต้องมีการเรียงลำดั โซเวลีอันดับหนึ่งอยู่แล้ว อ่า เพราะอะไร เพราะอะไรเพราะอะไร เพราะดังจากเรื่องนั้น โอเค จริงๆ หนูว่าเรื่องไหนก็ได้ แต่หนูขอแค่ ถ้าที่สุดจริง ๆ อ่ะ ก็จะเป็นโซเวลีเหมือนกับเข้ม เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่มันมีความเข้มข้นมีความดราม่าค่อนข้างหนักมาก ให้เลือกซีนที่เล่นในเรื่องโซเวลีแล้ว เราจำ จำได้เลยว่าที่ชอบเป็นซีนที่ชอบที่สุด ๆซีนที่ชอบที่สุดน่าจะเป็นซีนคือเรื่องนี้มันมีแต่ดราม่าคือถ้าจะบอกก็จะมีแต่ซีนโหดๆทั้งนั้นเลยว่ะเข้ม งั้นซีนที่ด่าเข้มก็ได้ค่ะ ไม่เคยด่าใครขนาดนั้นเลยอะ เอาในชีวิตเหรอ รู้สึกเหมือนเป็นประสบการณ์ชีวิตครั้ง ใช่ ใหม่ เป็นประสบการณ์ชีวิตครั้งใหม่ เข้มล่ะ เข้มล่ะ มีซีนจำไหม ฮะ มีซีนจำไหม ไม่มี เข้ม เข้มไม่ค่อย ใน ไม่ค่อยจำ แต่ทำไม แล้วเข้มก็อยากฟังมากเร็ว ฮะ ไม่ค่อยจำ ไม่ค่อยจำทำไมเข้ม ไม่ค่อยจำเพราะว่าเรื่องราวมันอยู่ในนั้นอยู่แล้วหมายถึงว่าความรู้สึกอะมันอยู่ตรงนั้นอยู่ของมันอยู่แล้วอะไรเงี้ยคีย์เวิร์ดแบบมันเขินว่ะคีย์เวิร์ดมันแบบมันแบบ เราไม่ได้แสดงเราลองดู คีย์เวิร์ดมัน มุกด้วยลองดูขอผ่านข้อแรกไม่ยังไม่กันเลยไปเร็วโอเคตั้งสมาธิ มันเขินเอามุกก่อนนะจะพูดก่อนเลย ตัดหมดแล้ว อีกเรื่องหนึ่งก็ได้บ่วงวิมาลาก็ชอบ เรื่องไหนก็ได้ขอให้ได้เล่นไหนแก เสียวว่ะนั่งวิวในใจที่มาเลยอะโม ร้องนี่แหละเร็ว ตอบไปคำเองวะ เขินวะเชื่อเร็วคอแห้งว่ะคือละครเรื่องไหนที่ชอบไม่รู้ แต่ชอบเธอที่สุด อยู่คนเดียวก็ไม่ถึงว่าชอบเธอคนเดียวมันไม่เก็ต ไอ้บ่าเขินวะเขิน ไม่เราเข้มได้เลยไอ้แค่มันกินน้ำเข้มได้เลยโอ้ยเขินจริงมีความสุขมากไปข้อต่อไปเลย บอกนิสัยของอีกฝ่ายที่ตรงกับสเปคเรา มีอะไรไหมในตัวเขาที่จริงๆแล้วเราชื่นชอบอะไรอย่างนี้ ตรงสเปคเรา ถ้าตรงที่สุดในสิ่งที่มุกชอบในตัวเข้มคือ ความชิลๆของเขาและอะไรก็ได้แบบที่เรารู้สึกว่าเราอยู่ด้วยแล้วสบายใจแล้วมันเหมือนไม่ต้องพยายามทำอะไรอ่ะมันสบายมันชิลมัน รีแลกซ์ เป็นคนรีแลกซ์ มันจะทำอะไรก็ได้ ชอบที่เขามีคำตอบให้เราได้เพราะว่าบางคำถามของเรามันอาจจะยาก เรามีคำตอบอยู่แล้วแหละในตัวเรา แต่แค่แบบบางทีเราอยากไปแบบรีเช็คกับเพื่อนๆหลายๆคน แต่ของมุกก็จะเป็นคำตอบที่มันตรงประเด็น หรือว่าเป็นสิ่งที่เราแบบอยากคุยมากที่สุดอะไร อยากฟัง อยากฟังมากที่สุดใช่ ยกตัวอย่างได้ไหมว่าเฮ้ยเรื่องอะไรที่เราเคยถามเขาหรือปรึกษาเขาแล้วคำตอบเขามันแบบไอ้เชี่ยจำแบบว่านี่ไม่เคยคิดว่าจะได้ฟังจากคนอื่นเลยนะเนี่ยแต่เธอพูดออกมาอะไรเงี้ยมีไหม ก็มุกตรงสเปคทุกอย่าง โอ้โหจะไปทุกอย่าง เขาต้องสเปค ก็ ทุกอย่างเลย คือต้องจะไปทุกอย่างเลย ดีเนาะ มุกว่าไงบ้างมุกว่าไง ถ้าจับได้ตีเลยนะจับได้ตีเลย เขาอาจจะพูดจริงเองก็ได้นะ เอาตีผิดโดนตีคืนนะ อุ้ย เอ้ย ตีผิดจริงไหม ถูกแล้ว ไอ้คำถามที่เข้มบอกว่าเข้มถามเขาอะมันมีรอบไหนที่เราถามเขาแล้วรู้สึกว่าประโยคนี้มันยังจำ มัน ได้อ ช่วย ยู่ปะ มันช่วยเราอะไรเงี้ย คือพอเราอยู่ในพื้นที่ตรงเนี้ย
วงการบันเทิง การ เลยอะ ที่คนจะมาตอบเราอ่ะมันมีสิ่งที่ต้องเอาใจอยู่แล้วอ่ะแบบว่าไม่ตอบให้เราเสียใจอยู่แล้ว ไม่ตอบให้เราแบบผิดหวังอยู่แล้วอะไรเงี้ยในทุกๆคำถามที่เราเกิดขึ้นกับหลายๆคนมันก็จะได้คำตอบที่มันอวยเรามากจนเกินไปจนเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องการอะไรที่มันชัดเจนตรงไปตรงมาอะไรเงี้ยสำหรับมุกก็จะมีในรูปแบบของความตรงไปตรงมา แต่ไม่ได้ตอบให้เราแบบรู้สึกหน่อย มุกจะเดินเข้ามาบอกว่าถ้าเข้มจะทำตัวอย่างเงี้ยในการทำงานน่ะมุกเข้าใจนะแต่คนอื่นไม่ได้เข้าใจเหมือนที่มุกเข้าใจหรอก เพราะฉะนั้นถ้าปรับได้ก็ปรับให้หน่อยอะไรเงี้ย อุ้ยน่ารักนะไม่จริงใจเลย อย่างนี้ดีเลย แล้วมันแบบรู้สึก ตรงไปตรงมา ไม่แอดแทกเกินด้วยหมายถึงว่า ใช่ใช่ มันทำให้เราฟังอ่ะ พี่มุกมีอะไรแบบเป็นห่วงไหมหรือว่ารู้สึกว่าเอ้ยกับเรื่องเนี้ยหรือเป็นเรื่องที่เราสามารถแบบรู้สึกว่า เราอยากพูดตรงๆกับเขาบ่อยๆหรืออะไรเงี้ย ก็ถ้าเป็นห่วงที่สุดก็คงเวลาที่แบบทุกคนมันมีวันที่แบบรู้สึกแย่แหละหรือมีอะไรทุกอย่างในหัวมันถาโถมเข้ามาในช่วงหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดวันนั้นอ่ะมันทำให้คุณต้องพลาดอะไรบางอย่างไปอ่ะเราก็รู้สึกว่าเราไม่อยากให้มันเกิดขึ้น ถ้าสมมติว่าเราอยู่ในจุดที่เราสามารถวิ่งเข้าไปบอกคุณได้ หรือเดินเข้าไปเตือนคุณได้อะไรอย่างเงี้ยมุกก็อยากทำก็อยากให้เขาแบบฟังแล้วก็แบบทำความเข้าใจกับอะไรบางอย่างมากขึ้นแค่นั้นเองค่ะ สรุปก็คืออันนี้เขาสเปคมุกเป็นสเปคทุกอย่างของเขาของเราเป็นเรื่องชิวๆถูกไหม คือของมุกเป็นเรื่องชิวๆค่ะหนูว่าคือคนที่จะอะไรก็ได้แบบเข้มอ่ะมันน้อยนะถ้าเป็นผู้ชาย ถือว่าตรงสเปคไหมตรงสเปคไหม ก็มีส่วนที่ตรงถ้าวันหนึ่งฉันบอกเธอว่าเธอจีบฉันหน่อยสิอย่างเงี้ย อืม เธอจะช็อกไหม ไม่ช็อก หรอ ก็จีบได้จีบได้ และเราคือชาวบ้านเราคือชาวบ้าน ก็จีบได้ ก็ เลย จีบ เหร ได้ อ หมายถึงว่าผมเริ่มจีบไม่เป็น แต่ถ้าเกิดแบบมีคนมาชอบแบบเดี๋ยวผมจีบเองนึกออกไหมว่าสิ่งแบบเนี้ยกำลังอ่อยนะกำลังแบบทำให้เราไปจีบนะ เราจะไม่รู้อะ แต่ถ้าบอกเราตรงๆอ่ะเราจีบ จีบเลยอะไรเงี้ย มึงประโยคนี้ดูอยู่ในหนังมากเลยอ่ะคือเราอาจจะไม่รู้แต่ถ้าเธอชอบเราเดี๋ยวเราจีบก่อนก็ได้นะว้ายเลิศโรแมนติก ไปต่อข้อถัดไปเปิดขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย ถ้าต้องไปฮันนีมูนด้วยกันหนึ่งที่อยากไปที่ไหน และคิดว่าอีกฝ่ายอยากไปที่ไหน สมมติต้องไปเที่ยวด้วยกันคุณจะเลือกที่ไหนคะเชิญค่ะ ถ้ามุกเหรอมุกเลือกไปมาลดีฟไปทะเล ถ้าต้องไปฮันนีมูนเหรอผมอยากไปสวิตสวิตเซอร์แลนด์ผมชอบที่มันแบบโล่งๆไม่ได้ผมชอบภูเขาชอบป่าอยู่แล้วชอบพื้นที่โล่ง เป็นคนตามใจไหมเป็นคนตามใจคนรักไหมถ้า ๆตามใจมากเลย น่าจะตามใจมาก ตามใจเลยแหละ เราไปได้ด้วยทุกที่เราทำอะไรกับคุณก็ได้ขอให้คุณแบบมีความสุขอะไรเงี้ยแค่อยากให้ทุกการแบบอยู่ด้วยกันน่ะมันมีช่วงเวลาได้จดจำแม้แต่กินข้าวมื้อโง่ๆหรือว่าเป็นกับข้าวที่เราทำหรือว่าอะไรก็แล้วแต่อยากให้มันรู้สึกว่ามันมีอะไรที่น่าจดจำ มุกตามใจไหมมุกเป็นคนตามใจไหม ถ้ากับแฟนตามใจ แต่ว่าความรู้สึกเราก็จะมาก่อนอยู่ดีแต่ว่า อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าสุดท้ายแล้วถ้ามันครึ่งทางได้เราก็ยอมให้เขา โอเค แต่ถ้าจะต้องไปมันก็ต้องแต่งงานกันก่อนใช่ไหม ใช่ แต่ก็ไปได้ทุกที่แหละ คู่นี้นะกูเดาทักไม่ถูกกูขับรถไปกูลุ้นไป แต่ทำได้ดี ทำได้ดีไปข้อถัดไปเลยก็ได้ค่ะมาเริ่ม ถ้าอีกฝ่ายติดต่อไม่ได้หายไป3 วันไม่คิดว่าไปไหนทำอะไรอยู่ โอเค ทุกวันนี้มันหายไปเป็นปีแล้ว เธอ คือหนูไม่ได้ทักเข้มแบบ บ่อยมาก บ่อยจนถึงขั้นจะรู้อ่ะแต่ถ้ามันมีการหายไปหนูคิดว่าในกลุ่มอ่ะจะรู้ เพราะว่ามันจะมี 3-4 คนที่แบบตึ้งคนที่เขาทักประจำอ่ะ เราสมมติ แล้วเราเดาว่า สมมติว่าเกิดมุกมีเรื่องสำคัญที่จะต้องติดต่อไอ้เข้มแต่อยู่ดีๆมันไม่ตอบเลย ยังไงก็ไม่ตอบคิดว่ามันไปไหน นอน หลับไหลเหรอหลับไหลไป3 วัน เข้มอะค่ะถ้ามุกดาหายไป หายไป คิดว่าเขาน่าจะทำอะไรอยู่ ไม่รู้ ฉันอาจจะไปอยู่มาดีฟ เข้มไม่รู้แน่ๆเลย ไม่รู้ เข้มลองนึกดู ไม่รู้เลยอะถ้าปกติแกหายไปไหน ตรงการถามกลับมาก็คงนอน นอนเหมือนกัน นอนก็คงนอน แล้วเรา2 คนคิดว่าแบบว่าสมมุติว่าวันหนึ่งเขาไม่อยู่อ่ะ
เราจะมีผลกระทบกับชีวิตเราไหมเพื่อนคนนี้มันหายไปจากชีวิตเราอะในany case อะ หายไปไม่ได้ อย่าหายไปนะ ฉันคิดถึงเธอ อันนี้คีย์เวิร์ด ถ้าเราตีถ้าเกิดตีผิดเขาก็จะ ถ้าเธอตีผิดโดนตีกลับ โอเค นะ คีย์เวิร์ดปะวะ ไม่รู้ อ่ะลองตีก่อนตีไปก่อนตีไปก่อน ใช่ปะใช่ใช่ก่อนเพราะว่าโดยปกติไม่น่าจะพูดแบบนี้หรอกโดยปกติไม่น่าจะแบ เขา บ ไม่พูดคำแบบนี้ ทุกคำนี่ไม่เขียนนะยังไงอีเข้มมันก็รู้อะ เพราะปกติแบบไม่ค่อยพูดจาแบบว่า เราไม่เคยหวานกันเลย เรามีแต่ห้าวหาญชิบเป่งเลยอะ เราฝึกได้ไปกันต่อมา ไปกันต่อคำถามใหม่เลย คำถามไปเลย อันนี้มุกก็รู้ถ้าเข้มพูดอะยังไงมุกก็รู้ ไม่เป็นไรให้มุกรู้ไปเลยแต่อยากฟัง แต่ ฟังเข้มพูด แต่เข้มลองพูดด้วยความเชื่อว่าเข้มพูดจริงๆก็อยากฟังเรามองหน้า ฟิลว่าเป็นบท ถ้าเกิดว่าเราหายไปอะมันเป็นเพราะเรากำลังคิดถึงเธออยู่ อะไรอย่างเงี้ยแหละอีคิวเบียร์ข้างหลังอะ คือคิวไปดูซีรีส์เยอะค่ะดูดิมาข้อสุดท้ายมาข้อสุดท้ายขอเนียนๆจากทั้งสองคนคือสมมติว่ามันโชว์ฉากมากก็ไม่เป็นไร แต่เราเชื่อเลยว่าเราพูดคำนั้นจริงๆ ใช่ฟิลลิ่งว่าเราเป็นตัวละครในซีรีส์ออกมาพูด แต่เป็นเข้มกับมุกดา ลุกไหนของอีกฝ่ายที่เราเห็นแล้วรู้สึกน่ารักดี อยากให้แต่งอีก ทั่วไปนะหมายถึงว่าผมชอบผู้หญิงแบบแต่งตัวสบายๆ แบ อะ บธรรมชาติ มุกก็แต่งตัวแบบกางเกงยีนเสื้อยืดไม่ได้แบบอะไรเยอะอะไรเงี้ยดูรู้สึกว่าดูได้เรื่อย มุกอะมีลุกไหนของเข้มที่รู้สึกแบบเฮ้ยคน หนู นี้ ช นี่ อ วะ บหนูก็ชอบลุคธรรมดาเหมือนกัน เพราะว่าหนูรู้สึกว่าคือไอ้ลุคทำงานเราเห็นบ่อยมากแล้วอะจนลุคแต่งหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าหนูชอบคนอย่างที่บอกหนูชอบคนสบายๆ หนูไม่ ชิล ชอบหนูชอบชิลๆเวลาเข้มมันแต่งตัวเสื้อยืดธรรมดานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยของเขาอะมันดูดีในแบบของเขาแล้วอะ แล้วแต่งยังไงดิ แล้วกูชอบดีมากเขาแต่งยังไงดียอดโถ มุกแล้วยังไงดีแล้วเราชอบแบบไหนมุกเราชอบแบบไหนเราลอง ๆ ดู คือ สิมุก แต่งยังไงก็ได้ แต่ต้องแต่งงานกับแบบ เอาใหม่ขอที่อะไรนะ เขินว่ะเขินแกจะแต่งยังไงก็ได้แต่ต้องแต่งงานกับเราก่อน มุกอย่าไปยอมมุกสวยไปเลยมุกสวยไปเลย สมมุติอันนี้โยนคำถามเพิ่มนิดหน่อย สมมุติอะมุกว่าเขาห้ามแต่งตัวธรรมดา มีอีกแนวไหนไหมที่แบบว่าแบบนี้ก็ดูน่าค้นหาดีหรือว่าแบบเขาอาจจะไม่ค่อยแต่งแต่เราอยากลองเห็นเขาแต่งนะหรืออะไรเงี้ยมีไหม แต่จริงๆแกจะแต่งแนวไหนก็ได้ แต่งเลย ไม่ถึงแต่งตัว แต่งยังไงก็ได้ชอบแกว่ะ ไม่เขาแต่งตัวนี้ต้องแต่งงานแล้ว ไม่รับมุกไอ้แค่มุกสาชงแต่ไอ้มุกไม่รับ เบิร์นมุก เบิร์นมุกเลย เหนื่อยกับคู่นี้ว่ะตลกใช่เป็นเลยโอเค ประมาณนี้ โอ้ย แบบพี่เอาแบบพวกเรามาแกก แต่ดีนะ คือ ดีพวกแกแบบ พี่ว่าแบบมันเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับพวกแก จริง คือใน ใช่ ซีรีส์อาจจะ ใช่ พูดแต่ว่าแปลกใหม่สำหรับคู่นี้ดิ ฉันว่าเกมเนี่ยเหมาะกับพวกเธอเพราะว่า ใช่จะได้ไอซ์เบรกกิ้งได้หวาน รู้สึกว่าได้ทำอะไรที่ไม่เคยทำมาก่อนไหมทั้งสองคน ในรถคันนี้ ใช่ค่ะ ไม่เคยทำเลยแหละ ไม่เคยทำเลย ใช่ไม่เคยทำ โอเคเรามาสู่มิชชั่นสุดท้ายกันมิชชั่นนี้ก็คือจะเป็นความจริงในใจของคุณสองคนแหละ ให้ทั้งคู่พูดถึงข้อดีของกันและกัน โดยกำหนดให้ต้องเริ่มประโยคด้วย ฉันชอบคุณเพราะ จะพูดเหตุผลอะไรก็ได้ ให้แต่ละคนแลกกันพูดคนละ3ข้อ ข้อแรกเชิญเลยค่ะมองตากันด้วย มุกชอบเข้มเพราะเข้มเป็นคนที่จริงใจ เป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจค่ะ เข้มชอบมุกเพราะว่าเข้มรู้สึกว่า มุกเป็นสิ่งที่ดีที่เรารู้สึกว่าเราคงขาดมุกไปไม่ได้ มุกชอบเข้มเพราะก็เป็นสิ่งแปลกใหม่ที่ เข้ามาในชีวิตที่ก็ทำให้เรายิ้มนะทำให้เรารู้สึกว่าเราสดใสขึ้น มี energy ขึ้นค่ะ ชอบมุกที่ทำให้เรารู้สึกเฉอยได้มากขึ้น ลด energy มันสนุกดี คุยรักหรอ ได้เสียบ้าง ชอบเข้มเพราะว่า
ไม่ต้องพยายามเป็นอะไรเลย เวลาที่อยู่กับเข้ม ชอบมุกที่เป็นคำตอบให้เข้มได้ ในการใช้ชีวิตหลายๆอย่าง แกจริงๆนะแกสองคนน่ารักว่ะ จริง พูดอันนี้แบบฉันเข้าใจว่าทำไมคนจิ้นแกสองคนนะ จริงจริง โอเคจิ้นไปพ่อแล้วทั้งสองคนฝากผลงานสิคะจริง ๆ วันนี้คุณมาซี เอ รีส์ อ คุณล่ นี่ ป็ ใส่ รื่อง เสื้อ อะไรกัน มาทวินทำไมคะ ทวินทำไม เวรร่างฉันวิญญาณเธอค่ะ ก็เป็นซีรีส์เรื่องใหม่ของเราทั้งสองคน ครับ ที่เล่นด้วยกัน เรื่องราวมันประมาณไหนทำไมมันถึงน่าติดตาม เรื่องนี้เป็นแฝดค่ะ เกี่ยวกับการไล่ล่าการเอาชีวิตของแฝดนี่แหละว่าสุดท้ายแล้วใครจะเป็นคนที่มีชีวิตอยู่รอด มันคือเขาจะข้ามหันกันเองเหรอ คือเขาเกิดมาเขาไม่ได้โตมาด้วยกันเหมือนคนอยู่คนละโยชน์โลกเลย ฟิลคู่แข่งกันนิดนึง แล้วเราเข้ม เข้มอะ อะเข้ามามีบทบาทอะไรในเรื่องนี้ เขาอยู่กับตัวหนึ่งเดียว ซึ่งเขาคอยเป็นบริการปกป้องเรา support ซัพพอร์ตเรา หนึ่งเดียวก็คือหนึ่งในแฝดถูกปะ ใช่ค่ะ มีแฝดคนหนึ่งชื่อหนึ่งเดียว อีกคนหนึ่งชื่อเลีย ด้วยเรื่องมันค่อนข้างที่จะแบบอินเตอร์เนชั่นแนลมากๆ แล้วมันเป็นแบบ โอ้ยร่วมทุนได้ปะคะ โคโปรเจกต์ ใช่ ใช่ อ๋ ค อ รับ ก็สิงคโปร์ ใช่ใช่ค คุณ รึ่ ไป งหนึ่งก็จะถ่ายที่ไทย ครึ่งหนึ่งก็ถ่ายที่สิงคโปร์ คือคุณไปอยู่สิงคโปร์กันเป็นเดือนเลยปะ เป็นเดือนครับเป็นเดือน โอ้โหก็เจอหน้ากันทุกวันเนาะ ไม่ทุกวัน แต่เจอตอนกินข้าว เอาเป็นว่าฝากด้วยฝากช่องมันคือขออีกทีค่ะเธอดูทางช่องไหนอะไรยังไงบ้างจ๊ะ ทุกวันจันทร์อังคาร2 ทุ่มก็จะดูทางช่องวัน ครับ ครับ แล้วก็ถ้าดูแบบอันคัด3 ทุ่มก็จะดูย้อนหลังได้ที่แอปพลิเคชันวันดี แอปวันดีแล้วก็ช่องวันดูได้ ใช่ครับ สองช่องทาง ใช่ครับ เนาะทีนี้สุดท้ายแล้ว ครับ จะมีอะไรอยากทำฝากอีกไหม ฝากติดตามเราสองคนด้วยค่ะ ในทวิตนะคะ น่ารักมากคู่นี้ฉันชอบไอเลิฟไอ อ เลิ ยาก ฟ ใส่อย่างอื่นอีกไหม นอกจากซีรีส์ ฝากมุกดานะดินรักด้วยค่ะ โอเค มี อะไรเข้มอะไร มีภาพยนตร์ อ ปีหน้าคุณธานาคีครับ โอเค ฝากด้วย โอเค ภาพยนตร์เหมือนกันค่ะ พ พระไม้ค่ะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งซีรีส์30เพิ่งเริ่มต้น มิ้นกับพี่ พี่มากกี้ ฝากด้วยทุกผลงานของทั้งสองคนเลยคำถามปิดจบรายการเดี๋ยวพี่อ่ะจะพูดว่า My a m b u l a n c e ขึ้นรถมาจะพาไปจุดๆ แล้วให้ตอบพร้อมกันว่าสมมุติว่ารถคันนี้พาพวกเธอสองคนไปไหนก็ได้ เธอจะไปไหนกัน My a m b u l a n c e ขึ้นรถมาจะพาไป กลับบ้าน ก็จะตอบว่ากลับบ้านนะเมื่อกี้มาพาไปส่งบ้านหน่อยกลับบ้าน ตอบช้า กลับบ้าน อย่าโมโหแขกรับเชิญนะ กลับบ้านมาฮะ โอเคฝากทั้งคู่ด้วยนะคะ ฝากทุกๆผลงานของทั้งคู่นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วย อยากให้ใครมาเลิฟคอมเมนต์มาจ้า คอมเมนต์มาจ้า เกตตะกิ้วนะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ